น้องฟูมานอนข้างขาด้วยอย่ากัดนะอย่ากัดตีนะกัดแน่อย่ากัดหลังอย่ากอดดีมากไม่มีข้าวสองไปเก็บทีอ่ะเก็บเต็มฮะกักโฟนี่นะนี่คือหนูที่พันแท้กังฟูนี่กังฟูเอามาใส่น้ำกังฟูไม่เล่นมันไม่ได้อะไรมันชอบกัดเองถ้าเราไม่เคาะมันก็ไม่อะไรอย่าไปเคาะวางไว้เฉยๆมันก็ไม่อะไรมานี่นี่มานอนหิวน้ำมันหิวน้ำหรือหิวข้าวสงสารกังฟูรอตูดท่อชอบคึกเสร็จแล้วก็หลับใช่อะไรนะคึกเสร็จแล้วก็หลับคือเล่นก็เหมือนเด็กเล่นเลยอ่ะหนูเดินไปไหนเดินตามแล้วตะกุยอย่างเงี้ยวิ่งไปไหนมันก็วิ่งตามดีมากที่มันไม่เห่าเรียราดนะเนี่ยเห่าไปเมื่อกี้เนี่ยเสร็จแล้วก็หลับพอตื่นแล้วก็คึกเหมือนเดิมแค่นี้แล้วกันนะ